สวัสดีเพื่อนสมาชิกนารารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจรมีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับวันนี้พาสมาชิกทุกท่านมาชมวิธีการติดหัวพ่นหมอกแรงดันสูงสำหรับบ้านนกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราดูขนาดของบ้านมากกว่านะครับว่าเราจะติดแนวไหนแล้วก็วางระบบวางผังการติดหัวแนวไหนซึ่งหลักๆก็จะมีในส่วนของติดที่ไม้ตีรังเลยนะครับอันที่หนึ่งก็คือติดที่สันไม้ตีรังอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับหันหัวลงก็ได้หรือว่าหัวนี่เราจะหัน45องศาให้เฉียงก็ได้นะครับให้เฉียงออกข้างก็ได้นะครับก็ไล่ตามไม้เลยนะครับแล้วไอ้นี่แบบหัวเดียวนะครับแบบหัวเดียวอันนี้ก็คือแบบหลายหัวหน่อยอันนี้6หัวนะครับไปจุดต่างๆนี่เราใช้ข้อต่อได้หมดเลยนะครับมีข้อต่อ4ทางนะครับมีข้อต่อตรงนะครับแล้วก็มีข้องอครับแล้วก็มี3ทางนะครับ3ทางใส่หัวพ่นตัวนี้เห็นไหมนี่คือข้อต่อ3ทางแล้วก็นี่หัวพ่นแบบคู่นะครับอันนี้เป็นหัวพ่นแบบ6หัวอันนี้หัวพ่นแบบ3ทางอันนี้หัวพ่นแบบ4ทางนะฮะอันนี้คือแบบการติดแบบตามแนวสันไม้นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราติดที่กำแพงเลยนะครับตัวนี้ไม่มีให้ชมนะครับแต่ติดกำแพงหมายความว่าถ้าตรงนี้คือฝาผนังบ้านเนี่ยเราก็ติดที่ฝาผนังบ้านเลยนะครับโดยให้หัวพ่นวางขนานกับพื้นออกมานะครับความสูงก็ดูขนาดของบ้านให้เหมาะสมครับอันนี้หัวพ่นแบบก้านยาวนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นจุดไหนของบ้านถ้าเป็นพ่นหมอกรุ่นนี้เราสามารถเดินไปได้หมดเลยนะครับเดินสายไปได้หมดเลยมีข้อต่อต่างๆให้ครบอันนี้ข้อต่องอนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งนี่ไม่ยากเลยนะครับจัดให้ไปครบชุดอยู่แล้วนะครับโดยใช้ปั๊มตัวนี้นะครับตัวนี้คือปั๊มแรงดันสูงที่เราให้ไปด้วยอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ข้อต่อตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจที่อยากสอบถามสั่งซื้อชุดพ่นหมอกแรงดันสูงสำหรับบ้านนกแอ่นนะครับรีสอร์ทสวนอาคารบ้านเรือนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านนารารังนกนะครับ0896577029ใช้ได้ทุกที่ที่ต้องการความชื้นนะครับขอบคุณมากนะครับจัดส่งทั่วไทยครับผมสวัสดีครับ